วันนี้ผมจะมายิงปืนบีบีกันนี่ด้วยก๊อก18-4นะมีทั้งหมด9 นัดจะเห็นได้ว่าผมเล็งอยู่ที่จุด10นะแต่เป้าจะอยู่นี่กลุ่มกระสุนอยู่ที่ตรงนี้เลยก็แสดงว่าปืนนี้ค่อนข้างแม่นนะเพราะว่าเป็นกลุ่มกระสุนเดียวกันเลยปืนจะเยื้องมาล่างหน่อยแสดงว่าผมต้องปรับฮอปให้มันขึ้นมากกว่านี้นิดนึงนะอันนี้หลังจากตั้งฮอปแล้วนะมีทั้งหมด11 ลูกนะแก๊สหมดหลังจากที่ยิงไป10 ลูกเมื่อกี้ก็แก๊สหมดนะก็เนี่ยจะเห็นเลยว่านี่เลข10โดนเต็มเลยกลุ่มกระสุนจะอยู่ข้างบนหมดเลยนะกลุ่มใหม่เนี่ยอยู่โซนนี้หมดเลยก็แสดงว่าโอเคเราปรับสูงไปนิดเดี๋ยวจะปรับลงมาอีกสเต็ปหนึ่งก็คงไม่แล้วแหละโอเคครับงั้นก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ